ณขอบโลกทางเหนือที่ซึ่งผืนน้ำแข็งจรดกับท้องฟ้ายังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวอิตตอกกอตอมิดคือหนึ่งในชุมชนที่ห่างไกลและเข้าถึงได้ยากที่สุดในโลกที่นี่ไม่มีถนนเชื่อมต่อการเดินทางสู่โลกภายนอกต้องอาศัยเฮลิคอปเตอร์หรือเรือฝ่าน้ำแข็งเท่านั้นในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจดินแดนสุดขอบอาร์กติกที่ซึ่งความเวิ้งว้างของทุ่งน้ำแข็งถูกแต่งแต้มด้วยสีสันสดใสของบ้านไม้พร้อมเจาะลึกวิถีชีวิตอันน่าทึ่งของชาวอินูอิตที่ผูกพันกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่และเผชิญหน้ากับความท้าทายจากภาวะโลกร้อนที่กำลังคุกคามบ้านของพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับอิตตอกกอตอมิซึ่งมีความหมายว่าผู้อยู่อาศัยในบ้านใหญ่ในภาษากรีนแลนด์ตะวันออกคือนิยามของความห่างไกลชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวห่างจากเมืองที่มีประชากรเกิน200คนถึง 1,000 กิโลเมตรท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของธารน้ำแข็งและภูเขาน้ำแข็งแห่งอาร์กติกตลอด9เดือนของทุกปีการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านทำได้เพียงวิธีเดียวคือการโดยสารเฮลิคอปเตอร์ที่บินลัดเลาะผ่านทิวทัศน์น้ำแข็งราว20นาทีส่วนในช่วงฤดูร้อนอันสั้นการเดินทางต้องอาศัยเรือฝ่าคลื่นลมและแผ่นน้ำแข็งเป็นเวลานานนับชั่วโมงไฟฟ้าในหมู่บ้านมาจากโรงไฟฟ้าดีเซลเป็นหลักแม้ว่าในปี 2021 จะเริ่มมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันส่วนน้ำประปานั้นมาจากทะเลสาบใกล้เคียงและมีถังเก็บน้ำสำรองสำหรับฤดูหนาวอันยาวนานเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอด้วยความโดดเดี่ยวทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งไอซ์แลนด์มากกว่าส่วนอื่นของกรีนแลนด์ชุมชนแห่งนี้จึงมีเขตเวลาเป็นของตัวเองสะท้อนถึงเอกภาพและความห่างไกลได้อย่างชัดเจนปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่เพียง345คนตามข้อมูลในปี 2020 แต่สิ่งที่น่าสนใจคือที่นี่มีสนามฟุตบอลที่ทันสมัยซึ่งสร้างขึ้นในปี 2013 และได้กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนทั้งสำหรับเด็กๆและผู้ใหญ่ภาพจำของอิตตอกกอตอมิดคือบ้านไม้สีสันสดใสทั้งแดงน้ำเงินเหลืองและเขียวที่ตั้งเรียงรายตัดกับสีเทาของโขดหินโบราณอายุกว่า 3,000 ล้านปีสีสันเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีประโยชน์ในการช่วยให้มองเห็นบ้านเรือนได้ชัดเจนท่ามกลางม่านหมอกหนาหรือพายุหิมะที่โหมกระหน่ำไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดต้องนำเข้าจากเดนมาร์กและนอร์เวย์เนื่องจากกรีนแลนด์ไม่มีต้นไม้ใหญ่ให้ตัดฟันวิถีชีวิตในแต่ละวันที่นี่คือบทพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ที่ต้องพึ่งพาตนเองในแทบทุกด้านท่ามกลางความท้าทายของธรรมชาติอันสุดขั้วในดินแดนที่ผืนทะเลกลายเป็นน้ำแข็งนานถึง9เดือนต่อปีอิตตอกกอตอมิดคือบ้านของชาวอินูอิตกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่ใช้ชีวิตสอดคล้องกับจังหวะของธรรมชาติผืนน้ำแข็งในฤดูหนาวคือเส้นทางสู่แหล่งอาหารที่สำคัญพวกเขาพึ่งพาการล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดมากกว่าผู้คนในพื้นที่อื่นใดในโลกเนื่องจากการเกษตรกรรมนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้และพืชพันธุ์ที่บริโภคได้นั้นมีอยู่อย่างจำกัดเรือขนส่งเสบียงจะเดินทางมาถึงที่นี่เพียงปีละ2 ครั้งเท่านั้นอาหารส่วนใหญ่จึงต้องถูกเก็บรักษาในห้องแช่แข็งขนาดใหญ่ทำให้ราคาอาหารนำเข้าสูงกว่าปกติหลายเท่าตัวอย่างเช่นลูกแพร1ลูกอาจมีราคาสูงถึง 7.5 ดอลลาร์สหรัฐชาวอินูอิตอาศัยภูมิปัญญาที่สืบทอดจากบรรพบุรุษในการล่าแมวน้ำวาฬหมีขาวและวอรัสเพื่อเป็นแหล่งอาหารและวัตถุดิบในการทำเครื่องนุ่งห่มและเครื่องมือควบคู่ไปกับการจับปลาคอตอาร์กติกและกุ้งสุนัขลากเลื่อนซึ่งมีจำนวนเกือบเท่าประชากรมนุษย์คือเพื่อนคู่ใจที่ขาดไม่ได้ทั้งในการเดินทางและเฝ้าระวังภัยจากหมีขาวแต่เบื้องหลังวัฒนธรรมอันแข็งแกร่งความท้าทายครั้งใหม่ได้ปรากฏชัดขึ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้น้ำแข็งในทะเลก่อตัวช้าลงและละลายเร็วขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อการล่าสัตว์ซึ่งเป็นหัวใจของวิถีชีวิตขณะเดียวกันการหางานในหมู่บ้านก็เป็นเรื่องยากทำให้ประชากรลดลงอย่างน่าใจหายจากราว500คนเมื่อไม่กี่ปีก่อนปัจจุบันเหลือเพียงประมาณ370คนเยาวชนจำนวนมากจำต้องจากบ้านเกิดไปศึกษาต่อและหางานทำในเมืองที่ใหญ่กว่าเช่นในเมืองหลวงของกรีนแลนด์หรือในเดนมาร์กโรงเรียนที่เคยมีนักเรียน130คนเมื่อ8ปีที่แล้วตอนนี้เหลือเพียง55คนซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของการย้ายถิ่นฐานของคนรุ่นใหม่
สำหรับผู้คนทั่วโลกปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจเป็นเรื่องที่รับรู้ได้แต่สำหรับชุมชนที่โอบล้อมด้วยน้ำแข็งแห่งนี้มันคือวิกฤตที่เกิดขึ้นหน้าประตูบ้านการลดลงของน้ำแข็งในทะเลบีบให้หมีขาวซึ่งเป็นผู้ล่าสูงสุดแห่งอาร์กติกต้องเปลี่ยนเส้นทางอพยพเข้ามาใกล้ชุมชนมากขึ้นพวกมันพึ่งพาน้ำแข็งในการล่าแมวน้ำแต่เมื่อน้ำแข็งหายไปการหาอาหารจึงแทบเป็นไปไม่ได้ทำให้หมีขาวต้องเดินทางไกลขึ้นและใช้พลังงานมากขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่ออัตราการสืบพันธุ์และการอยู่รอดนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภายในปี 2050 จำนวนประชากรหมีขาวทั่วโลกอาจลดลงถึง30%ปรากฏการณ์นี้ทำให้การเผชิญหน้าระหว่างมนุษย์กับหมีขาวทวีความรุนแรงขึ้นกลิ่นอาหารจากในหมู่บ้านดึงดูดให้ผู้ล่าที่หิวโหยเข้ามาใกล้สร้างความท้าทายใหม่ให้กับชาวบ้านหมีขาวตัวผู้ที่หนักได้ถึง800กิโลกรัมมีพละกำลังมหาศาลพอที่จะทลายน้ำแข็งหนา1เมตรได้ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านในอิตตอกกอตอมิดจึงได้รับอนุญาตให้พกพาปืนไรเฟิลและปืนลูกซองได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตเพื่อใช้ป้องกันตัวนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงยังส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าชนิดอื่นๆเช่นวารัสและนกทะเลรวมถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติเช่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 ที่อุณหภูมิพุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง11องศาเซลเซียสปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์ป่าและสร้างความยากลำบากให้กับการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชนในวันที่ 4 กันยายน ปี 2025 ชุมชนอิตตอกกอตอมิดจะเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีแห่งการก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นในปี 1925 โดยการนำของนักสำรวจขั้วโลกชาวเดนมาร์กเอชนา มิเคลเซนพร้อมกับชาวอินูอิต 80 คนที่ย้ายถิ่นฐานมายังพื้นที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์กว่าบริเวณสกอตส์บีซาวด์ซึ่งเป็นระบบฟยอร์ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกหัวใจสำคัญของการเฉลิมฉลองคือการออกสแตมป์ที่ระลึกซึ่งออกแบบโดยพียาอาเกศิลปินผู้มีชื่อเสียงระดับนานาชาติซึ่งเกิดและเติบโตในหมู่บ้านแห่งนี้ผลงานของเธอมักสะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมอินูอิตและประวัติศาสตร์ของกรีนแลนด์งานเฉลิมฉลองคาดว่าจะเต็มไปด้วยกิจกรรมทางวัฒนธรรมทั้งการแสดงดนตรีการเล่าเรื่องตามตำนานของชาวอินูอิตและการสาธิตการลากเลื่อนสุนัขซึ่งเป็นโอกาสให้ชาวบ้านได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและระลึกถึงจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งที่ยืนหยัดฝ่าฟันความท้าทายมาได้ตลอด1ศตวรรษแม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ชาวอิตตอกกอตอมิดยังคงมองหาโอกาสใหม่ๆด้วยความหวังการละลายของน้ำแข็งได้เปิดทางให้เรือสำราญขนาดเล็กสามารถเข้าถึงหมู่บ้านได้มากขึ้นนำพานักท่องเที่ยวผู้หลงใหลในความงามของธรรมชาติและสัตว์ป่ามาสัมผัสกับประเพณีโบราณเช่นการตกปลาน้ำแข็งการนั่งสุนัขลากเลื่อนและการชมแสงเหนืออันน่ามหัศจรรย์อิตตอกกอตอมิดตั้งอยู่ใกล้กับยอดเขากุนบิยอนยอดเขาที่สูงที่สุดเหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลและโอบล้อมด้วยสกอตส์บีซาวด์ระบบฟยอร์ดที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดในโลกซึ่งมีโครงสร้างคล้ายกิ่งก้านของต้นไม้ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ถึง 1,000 คนต่อปีทำให้ธรรมชาติของที่นี่ยังคงความบริสุทธิ์ไว้ได้อย่างน่าทึ่งชุมชนแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเพียงแห่งเดียวในบริเวณฟยอร์ดอันกว้างใหญ่แต่กลับมีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่าอย่างน่าประหลาดใจต้องขอบคุณกระแสน้ำเปิดที่ปากฟยอร์ดซึ่งไม่แข็งตัวแม้ในฤดูหนาวที่นี่เป็นบ้านของวัวมัสจิ้งจอกอาร์กติกกระต่ายภูเขาและเลมมิงในอดีตเคยมีกวางเรนเดียร์และหมาป่าอาร์กติกอาศัยอยู่แต่ได้หายสาบสูญไปตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20นอกจากนี้ระบบนิเวศยังอุดมไปด้วยนกทะเลหลากหลายสายพันธุ์และสัตว์น้ำหายากอย่างฉลามกรีนแลนด์ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนที่สุดในโลกความห่างไกลของอิตตอกกอตอมิดไม่ได้นำมาซึ่งความสิ้นหวังแต่กลับหล่อหลอมให้เกิดความกลมเกลียวระหว่างมนุษย์และธรรมชาติแม้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะยังคงเป็นความท้าทายสำคัญแต่พวกเขาก็ปรับตัวอย่างไม่หยุดนิ่งนับตั้งแต่ปี 2015 องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลได้จัดตั้งทีมลาดตระเวนเพื่อผลักดันหมีขาวออกจากชุมชนและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่กำลังเติบโตก็ได้มอบความหวังใหม่ให้กับดินแดนแห่งนี้และเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นคุณค่าของธรรมชาติที่ยังคงหลงเหลืออยู่สำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับ
บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ